สวัสดีค่ะพี่ต้อยละลาไทยแลนด์อันนี้พี่ต้อยพามาดูข้าวเตี้ยนะคะแต่ถามว่าข้าวเตี้ยหมดไหมก็ไม่หมดแล้วมีข้าวสูงปนด้วยก็คือทั้งเตี้ยทั้งสูงอะค่ะปลูกรวมกันแต่จะเน้นปลูกข้าวเตี้ยนะคะนี่ค่ะเพราะน้ำน้อยก็ปลูกข้าวเตี้ยดีกว่านี่ค่ะต้นเตี้ยนิดเดียวออกรวงแล้วค่ะแต่ก็มีข้าวสูงปนอยู่นะก็โอเคนี่ค่ะเดินคะนานี่ค่ะมีดอกงวงช้างเต็มไปหมดเลยขึ้นดอกงวงช้างนี่สมุนไพรไทยนะเขาบอกเป็นยานะคะเป็นยาแก้ปวดฟันอุดฟันนะคะคนพบนี่ก็ช่างตั้งชื่อนะคะนี่ค่ะเหมือนงวงช้างเลยจริงๆเลยเนี่ยสวยมากใบเขียวนะคะดอกเขาก็จะเป็นก้านขึ้นมาแล้วก็มีสีขาวนี่ค่ะก็เป็นดอกนี่ดอกมันก้านขึ้นมาแล้วก็มีดอกเล็กๆอยู่ที่ก้านหลายๆดอกนะคะนี่ค่ะสวยสมุนไพรไทยหาได้บนคะนานะคะเยอะๆกล้องพี่ต้อยนี่มันมัวยังไงก็ไม่ทราบแบบนี้ค่ะไอติมวอลมา ก็มาดูทุ่งนาคะนาก็ออกกำลังกายไปด้วยนะคะฝากบอกทุกคนว่าสุขภาพดีไม่มีขายนะคะต้องดูแลตัวเองออกจากบ้านก็ป้องกันเพราะเดี๋ยวนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะคะทุกคนต้องดูแลตัวเองอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทำวันนี้ให้มีความสุขนะคะพรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะชีวิตคนเราเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจก็แย่สังคมก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนอยากให้คนไทยเหมือนเมื่อก่อนกันจังเลยไปไหนก็รักกันยิ้มให้กันมีน้ำใจกันนะคะคนไทยเป็นนิสัยคนไทยเป็นแบบนั้นอยู่แล้วพาดูข้าวเตี้ยดูทุ่งนาพี่ต้อยก็อยากร้องเพลงให้ฟัง บริหารปอดนะคะนิดหนึ่งนะคะดาวเรืองดาวโรยดีกว่านะคะพอทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อข้าวเฟืองเลืองลือเป็นดาราหน้าปกหนังสือข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาวพาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนังแม้ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจนิจาข้าไม่ทันดังได้ถ่ายมาถ่ายไปท้องข้าใหญ่ขึ้นมานางดาวเรืองหรือนางแววดาวสิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกับนางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมาเรียกอีมาดาวโรยดาวเรืองเวอร์ชันพี่ต้อยนี่ร้องผิด จำเนื้อไม่ได้ค่ะร้องไม่จบอยากร้องได้ทุกเพลงเลยจะได้ไปออกรายการชิงทุน ต้องฝึกนะคะพวกนี้ต้องฝึกโกลเด้นซองก็โอเคลูกกรุงต้องฝึกต้องออกกำลังกายเสียงจะได้มานะคะนี่ค่ะต้อยก็มาทักทายทุกคนนะคะส่งความสุขให้เพื่อนๆค่ะส่งความสุขให้ทุกคนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบายจุ๊บ